ย้อนกลับไปในยุคสมัยที่ทวีปยุโรปยังไม่ได้ถูกขีดเส้นแบ่งอาณาเขตเป็นประเทศอย่างชัดเจนเช่นทุกวันนี้พื้นที่ตอนกลางของยุโรปดินแดนที่ในเวลาต่อมาจะกลายเป็นประเทศเยอรมนีถูกปกคลุมไปด้วยป่าสนและป่าผลัดใบอันทึบทะมึนอากาศหนาวเย็นเยือกในฤดูหนาวและมีสายหมอกลอยปกคลุมเหนือแม่น้ำสายใหญ่อย่างแม่น้ำไรน์และแม่น้ำดานูบดินแดนแห่งนี้ถูกชาวโรมันผู้เจริญทางตอนใต้ขนานนามว่าเจอร์มาเนียณเวลานั้นคำว่าเยอรมันยังไม่ได้หมายถึงชนชาติที่เป็นหนึ่งเดียวแต่หมายถึงกลุ่มชนเผ่าเยอรมานิกนับสิบเผ่าที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วผืนป่าเช่นเผ่าซูเอบีเผ่าเครรุสกีและเผ่าทิวทันส์พวกเขาไม่ได้รวมตัวกันเป็นอาณาจักรไม่มีกษัตริย์องค์เดียวที่ปกครองเบ็ดเสร็จแต่ละเผ่ารักอิสระปกครองกันเองด้วยระบบสภาชนเผ่ามีผู้นำที่เป็นนักรบที่ได้รับการยอมรับจากความกล้าหาญในสมรภูมิวิถีชีวิตของชาวเยอรมานิกโบราณผูกพันอยู่กับธรรมชาติและการยังชีพแบบเรียบง่ายพวกเขาทำเกษตรกรรมแบบถางป่าล่าสัตว์และเลี้ยงปศุสัตว์ชายชะกันทุกคนคือนักรบพวกเขาสวมใส่หนังสัตว์ถือหอกยาวและโล่ไม้ใช้ชีวิตภายใต้ความเชื่อในเทพเจ้าแห่งธรรมชาติและสงครามเทพเจ้าอย่างโอดินผู้เป็นบิดาแห่งถวยเทพและเทพแห่งสายฟ้าผู้ดุจดันความเชื่อเหล่านี้หล่อล้อมให้พวกเขามีจิตวิญญาณที่ห้าวหาญไม่เกรงกลัวต่อความตายเพราะเชื่อว่าการตายอย่างสมเกียรติในสู้รบคือหนทางสู่โถงแห่งวีรชนขณะที่ชนเผ่าเยอรมานิกอยู่ในผืนป่าทางตอนใต้ของเทือกเขาแอลป์ส์จักรวรรดิโรมันกำลังเรืองอำนาจสูงสุดกองทหารลีเจียนของโรมันที่จัดตั้งอย่างเป็นระบบและมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยได้เดินทัพพิชิตดินแดนไปทั่วยุโรปจนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่1ก่อนคริสตกาลจูเลียสซีซ่าได้นำกองทัพมาถึงริมฝั่งแม่น้ำไรน์แม่น้ำสายนี้กลายเป็นพรมแดนธรรมชาติที่กั้นขวางระหว่างโลกแห่งอารยธรรมตามมุมมองของโรมันและโลกของคนเถื่อนชาวโรมันพยายามที่จะขยายอิทธิพลข้ามแม่น้ำไรน์เข้าไปในเจอร์มาเนียพวกเขาสร้างค่ายทหารและพยายามเก็บภาษีบังคับให้ชนเผ่าต่างๆต้องสวามิภักดิ์ต่อกรุงโรมบางเผ่ายอมจำนนเพื่อแลกกับความสงบและการค้าแต่หลายเผ่าเลือกที่จะต่อต้านอย่างเงียบๆรอคอยเวลาที่เหมาะสมจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในยุคนี้เกิดขึ้นในปีคศ9ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กำหนดชะตาชีวิตของยุโรปตอนกลางไปตลอดกาลอาร์มินิอุสหรือที่ชาวเยอรมันในยุคหลังเรียกว่าแฮมันคือบุตรชายของหัวหน้าเผ่าเครรุสกีในวัยเด็กเขาถูกส่งตัวไปยังกรุงโรมในฐานะตัวประกันซึ่งเป็นธรรมเนียมของโรมเพื่อรับประกันความภักดีของชนเผ่าอาร์มินิอุสเติบโตขึ้นในกองทัพโรมันเรียนรู้ยุทธวิธีทางทหารการจัดประบวนทัพและภาษาละตินจนได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำกองทหารม้าพันธมิตรของโรมแต่ลึกๆแล้วในสายเลือดของเขายังคงเป็นชาวป่าเจอร์มิเนียเมื่อเขากลับมายังบ้านเกิดพร้อมกับกองทัพโรมันที่นำโดยแม่ทัพพูบลิอุสควินทิลิอุสวารุสอาร์มินิอุสเห็นการกดขี่การขูดรีดภาษีและการบังคับใช้กฎหมายโรมันที่ไม่เป็นธรรมต่อชาวชนเผ่าเขาจึงตัดสินใจทรยศต่อโรมอย่างลับๆและรวบรวมผู้นำชนเผ่าเยอรมนิกต่างๆที่เคยขัดแย้งกันเองให้หันมาร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูร่วมอาร์มินิอุสใช้ความไว้ใจที่วารุสมีให้ลวงกองทัพโรมันจำนวน3กองพลประมาณ 15,000 ถึง 20,000 นายให้ออกนอกเส้นทางหลักเข้าไปในป่าทอยทูบวกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ฝนตกหนักและโคลนเฉอะแฉะพื้นที่ป่าทึบและแคบทำให้กองทัพโรมันไม่สามารถจัดกระบวนทัพรบแบบที่พวกเขาถนัดได้เมื่อสบโอกาสกองทัพชนเผ่าเยอรมนิกที่ซุ่มซ่อนอยู่ก็บุกโจมตีอย่างรวดเร็วและโหดเหี้ยมการสังหารหมู่ดำเนินไปถึง3วันกองทัพโรมันที่เคยเกรียงไกรถูกละลายหายไปจนหมดสิ้นแม่ทัพวารุสตัดสินใจปลิดชีพตนเองด้วยดาบเพื่อหนีความอัปยศเมื่อข่าวนี้ไปถึงกรุงโรมจักรพรรดิออกัสตุสถึงกับตบศีรษะตนเองเข้ากับกำแพงวังและตะโกนด้วยความรันทดว่าควินทิลีวาเรเลกิโอเนสเรดเดวารุสเอาค่ายทหารของข้าคืนมาชัยชนะที่ป่าทอยทูบวกไม่ใช่แค่การรบชนะธรรมดาแต่มันคือเส้นแบ่งประวัติศาสตร์ที่ทำให้โรมันถอดใจจากการยึดครองดินแดนเยอรมนี
แม่น้ำไรน์และแม่น้ำดานูบจึงกลายเป็นพรมแดนถาวรสิ่งนี้ส่งผลให้ชนเผ่าเยอรมนิกไม่ได้ถูกหล่อหลอมด้วยวัฒนธรรมโรมันภาษาละตินไม่ได้กลายเป็นรากฐานของภาษาพวกเขาต่างจากฝรั่งเศสหรือสเปนทำให้รากฐานทางวัฒนธรรมและภาษาเยอรมันแบบดั้งเดิมยังคงอยู่รอดและพัฒนาต่อไปในแบบของตนเองหลายศตวรรษผ่านไปจักรวรรดิโรมันเริ่มอ่อนแอลงประกอบกับการรุกรานของชนเผ่าฮันนักรบบนหลังม้าจากเอเชียกลางที่บุกเข้ามาทางตะวันออกทำให้เกิดโดมิโนเอฟเฟกต์ชนเผ่าเยอรมนิกต่างๆต้องอพยพหนีตายและดันกันเป็นทอดๆเข้าสู่พรมแดนของโรมันเหตุการณ์นี้เรียกว่ายุคการโยกย้ายถิ่นฐานในช่วงศตวรรษที่ 4 ถึง 6 ชนเผ่าเยอรมนิกอย่างกอธแวนดัลลอมบาร์ดและแฟรงค์ได้กรีธาทัพเข้าไปในอาณาเขตของโรมันและในที่สุดในปีคศ 476 จักรวรรดิโรมันตะวันตกก็ถึงการล่มสลายยุโรปจึงก้าวเข้าสู่ยุคกลางอย่างเป็นทางการบนซากปรักหักพังของโรมชนเผ่าเยอรมนิกเหล่านี้ได้เริ่มก่อตั้งอาณาจักรของตนเองขึ้นมาและหนึ่งในเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดคือเผ่าแฟรงค์ซึ่งจะเป็นผู้ปูทางไปสู่การก่อกำเนิดอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของยุโรปกลางในเวลาต่อมาหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกยุโรปตกอยู่ในสภาวะสูญญากาศทางอำนาจหรือที่มักเรียกกันว่ายุคมืดชนเผ่าเยอรมนิกต่างๆที่เข้ามายึดครองดินแดนต่างตั้งตนเป็นใหญ่แต่มีเพียงเผ่าเดียวที่สามารถก้าวขึ้นมาโดดเด่นและรวบรวมยุโรปให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งนั่นคือชนเผ่าแฟรงค์ผู้นำคนสำคัญในยุคแรกคือโคลวิสที่ 1 แห่งราชวงศ์เมโรวินเจียนสิ่งที่ทำให้โคลวิสแตกต่างจากผู้นำชนเผ่าอื่นๆคือเขาตัดสินใจละทิ้งเทพเจ้าโบราณอย่างโอดินและทอร์แล้วนำพาผู้คนเข้ารีดยอมรับศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกการตัดสินใจนี้คือหมากกระดานสำคัญที่ทำให้ชาวแฟรงค์ได้รับการสนับสนุนจากศาสนจักรและสมเด็จพระสันตะปาปาในกรุงโรมอำนาจของกษัตริย์จึงไม่ได้มาจากแค่ปลายดาบอีกต่อไปแต่มาจากอานัตแห่งสวรรค์เมื่อการเวลาผ่านไปอำนาจของราชวงศ์เมโรวินเจียนเสื่อมถอยลงราชวงศ์ใหม่ที่ชื่อว่าคาโรลินเจียนก็ก้าวขึ้นมาแทนที่และนำพายุโรปไปสู่จุดสูงสุดในยุคของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ชาเลอร์มานหรือในภาษาเยอรมันเรียกว่าคาร์ลเดอครอสเซอร์คาร์ลผู้ยิ่งใหญ่ชาเลอร์มานเป็นนักรบที่เหี้ยมหาญและนักปกครองที่มีวิสัยทัศน์พระองค์ทำสงครามขยายอาณาเขตอย่างไม่หยุดหย่อนโดยเฉพาะการทำสงครามปราบปรามชนเผ่าแซกซอนทางตอนเหนือของเยอรมนีที่กินเวลายาวนานกว่า 30 ปีพระองค์บังคับให้ชาวแซกซอนละทิ้งความเชื่อดั้งเดิมแล้วหันมานับถือศาสนาคริสต์ด้วยความเด็ดขาดใครปฏิเสธจะถูกประหารจนในที่สุดอาณาจักรแฟรงก์ก็ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลตั้งแต่ฝรั่งเศสเยอรมนีไปจนถึงตอนเหนือของอิตาลีในปัจจุบันจุดสูงสุดในชีวิตของพระองค์เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสปีคริสตศักราช 800 ณ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในกรุงโรมขณะที่ชาเลอร์มานกำลังคุกเข่าสวดมนต์สมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 3 ได้สวมมงกุฎลงบนพระเศียรและประกาศแต่งตั้งให้พระองค์เป็นจักรพรรดิแห่งชาวโรมันนี่คือสัญลักษณ์แห่งการฟื้นคืนชีพของจักรวรรดิโรมันในดินแดนตะวันตกแต่คราวนี้ศูนย์กลางอำนาจไม่ได้อยู่ที่โรมหากแต่อยู่ในมือของกษัตริย์ชาวเยอรมนิกแม้ชาเลอร์มานจะยิ่งใหญ่เพียงใดแต่อนิจจาธรรมเนียมการสืบราชสมบัติของชาวแฟรงก์ไม่ได้มอบสมบัติทั้งหมดให้ลูกชายคนโตเพียงคนเดียวแต่ใช้วิธีแบ่งปันมรดกให้ลูกชายเท่ากันหลังจากการสวรรคตของชาเลอร์มานและลูกชายของพระองค์อาณาจักรที่เคยกว้างใหญ่จึงถูกแบ่งออกเป็น3 ส่วนตามสนธิสัญญาแวร์ดึงในปีคริสตศักราช 843 ระหว่างหลานชายทั้ง3 คนได้แก่ฟรังเกียตะวันตกดินแดนที่จะกลายมาเป็นประเทศฝรั่งเศสในเวลาต่อมาฟรังเกียตอนกลางดินแดนตอนกลางแถบอิตาลีเบอร์กันดีและกลุ่มประเทศแผ่นดินล่างซึ่งจะถูกแย่งชิงกันในยุคหลังฟรังเกียตะวันออกดินแดนทางตะวันออกของแม่น้ำไรน์ซึ่งคือรากฐานของประเทศเยอรมนีณดินแดนฟรังเกียตะวันออกนี้เองที่ผู้คนไม่ได้พูดภาษาลาตินหรือภาษาฝรั่งเศสโบราณแต่พูดภาษาถิ่นของชนเผ่าเยอรมนิกซึ่งพวกเขาเรียกภาษาของตัวเองว่าดอยทิสคุสซึ่งแปลว่าภาษาของผู้คนและคำนี้เองที่พัฒนามาเป็นคำว่า Deutsch หรือ Deutschland ในปัจจุบัน
ในฟรังเกียตะวันออกสายเลือดของชาเลมานขาดตอนลงดินแดนนี้ถูกแบ่งออกเป็นแคว้นหรือดักชี่ใหญ่ๆ5แคว้นเช่นแซกโซนีบาวาเรียชวาเบียแต่ละแคว้นปกครองโดยดิวกที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในพื้นที่ตนเองจนกระทั่งภัยคุกคามครั้งใหม่มาเยือนนั่นคือการรุกรานของชาวมักยาหรือบรรพบุรุษชาวฮังการีที่ขี่ม้าปล้นสะดมไปทั่วเพื่อรับมือกับวิกฤตบรรดาดิวกจึงตกลงใจเลือกผู้นำร่วมกันและในที่สุดออตโตที่1แห่งแซกโซนีก็สามารถรวบรวมกองทัพเยอรมันเข้าบทขยี้ชาวมักยาได้อย่างเด็ดขาดในยุทธการที่เลชเฟลปีคศ955ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ออตโตกลายเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้คริสตจักรในปีคศ962พระสันตะปาปาได้สวมมงกุฎจักรพรรดิให้ออตโตที่1ถือเป็นการก่อตั้งอาณาจักรใหม่ที่ยิ่งใหญ่และมีอายุยืนยาวนับพันปีนั่นคือจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แห่งชาติเยอรมันหรือมักเรียกย่อๆว่า HRE หรือ Holy Roman Empire of the German Nation สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เยอรมนีคือจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ประเทศเยอรมนีแบบรัฐเดียวนักปราชญ์วอลแตร์เคยกล่าวประชดประชันไว้ว่าอาณาจักรนี้ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นโรมันและไม่ได้เป็นจักรวรรดิเพราะในขณะที่ฝรั่งเศสและอังกฤษกำลังรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่กษัตริย์องค์เดียวจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กลับมีโครงสร้างแบบกระจัดกระจายภายในจักรวรรดิประกอบด้วยรัฐเล็กรัฐน้อยแคว้นอิสระนครและดินแดนของอธิการบดีกว่า300แห่งจักรพรรดิไม่ได้มีอำนาจสั่งการเบ็ดเสร็จตำแหน่งจักรพรรดิไม่ได้สืบทอดทางสายเลือดโดยอัตโนมัติแต่ต้องผ่านการเลือกตั้งจากสภาเจ้านครรัฐผู้คัดเลือกจำนวน7องค์โครงสร้างที่ไร้ศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริงนี้เองทำให้ชาวเยอรมันต้องใช้ชีวิตแบบแตกแยกเป็นแว่นแคว้นยาวนานไปอีกหลายร้อยปีและเป็นจุดอ่อนที่ทำให้จักรวรรดิต้องเผชิญกับความวุ่นวายครั้งมโหฬารในยุคถัดไปจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนผืนผ้าห่มที่ปะติดประต่อกันด้วยแคว้นเล็กแคว้นน้อยนับร้อยภายใต้การปกครองของจักรพรรดิที่อำนาจไม่ได้เด็ดขาดและมีศูนย์กลางทางจิตวิญญาณอยู่ที่คริสตจักรคาทอลิกในกรุงโรมแต่เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่16โลกกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการและการปรากฏตัวของนวัตกรรมเปลี่ยนโลกอย่างแท่นพิมพ์ของโยฮันเนส กูเทนแบร์กก็พร้อมที่จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับชายผู้หนึ่งในเวลานั้นศาสนจักรคาทอลิกต้องการเงินทุนมหาศาลเพื่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรมพวกเขาจึงใช้วิธีการขายใบไถ่บาปโดยอ้างว่าใครที่ซื้อกระดาษแผ่นนี้จะได้รับการอภัยบาปและวิญญาณจะหลุดพ้นจากไฟชำระเร็วขึ้นนักเทศน์บางคนถึงกับตะโกนว่าทันทีที่เหรียญทองกระทบก้นหีบวิญญาณก็ลอยขึ้นสู่สวรรค์สิ่งนี้สร้างความขยะแขยงให้กับนักบวชและศาสตราจารย์ด้านเทววิทยาชาวเยอรมันนามว่ามาร์ติน ลูเทอร์ในวันที่31ตุลาคมคริสต์ศักราช1517ลูเทอร์ได้นำกระดาษที่เขียนข้อโต้แย้ง95ข้อไปตอกไว้ที่โบสถ์ในเมืองวิทเทนแบกเขายืนยันว่าความรอดของมนุษย์มาจากความศรัทธาเท่านั้นไม่ใช่เงินทองหรือพิธีกรรมที่ศาสนจักรตั้งขึ้นข้อโต้แย้งของลูเทอร์ถูกนำไปพิมพ์ซ้ำและแพร่กระจายไปทั่วเยอรมนีราวกับไฟลามทุ่งนี่ไม่ใช่แค่การท้าทายทางศาสนาแต่เป็นการท้าทายอำนาจจักรพรรดิข่าวที่5และสมเด็จพระสันตะปาปาสั่งให้ลูเทอร์ถอนคำพูดแต่ลูเทอร์ยืนยันปฏิเสธเขาถูกคว่ำบาตรและกลายเป็นคนนอกกฎหมายแต่ลูเทอร์รอดชีวิตมาได้เพราะได้รับการคุ้มครองจากฟรีเดริกผู้ปรีชาญาณเจ้าผู้คัดเลือกแห่งแซกโซนีขณะหลบซ่อนอยู่ในปราสาทวาร์ตบวกลูเทอร์ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชนชาติเยอรมันนั่นคือการแปลคัมภีร์ไบเบิลจากภาษาละตินและกรีกเป็นภาษาเยอรมันการแปลของลูเทอร์ใช้ภาษาที่ชาวบ้านทั่วไปอ่านเข้าใจง่ายการตีพิมพ์ไบเบิลฉบับเยอรมันอย่างแพร่หลายไม่เพียงแต่ทำลายการผูกขาดความรู้ของนักบวชคาทอลิกแต่ยังเป็นจุดกำเนิดของภาษาเยอรมันมาตรฐานที่เชื่อมโยงชาวเยอรมันต่างแคว้นที่เคยพูดภาษาถิ่นต่างกันให้มีรากฐานภาษาเขียนร่วมกันเป็นครั้งแรกการปฏิรูปศาสนานำไปสู่การแตกแยกครั้งใหญ่บรรดาเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆในเยอรมนีเห็นโอกาสทองที่จะใช้นิกายโปรเตสแตนต์เป็นเครื่องมือในการสลัดแอกอำนาจจากจักรพรรดิและศาสนจักรพวกเขายึดทรัพย์สินของวัดและประกาศตนเป็นอิสระ
ความขัดแย้งนำไปสู่สงครามกลางเมืองที่ยุติลงชั่วคราวด้วยสันติภาพอัลส์บวกในปีค.ศ. 1555 ซึ่งบัญญัติหลักการที่ว่าเจ้าผู้ครองแคว้นใดศาสนาของแคว้นนั้นหมายความว่าถ้าเจ้าแคว้นเป็นคาทอลิกประชาชนต้องเป็นคาทอลิกถ้าเจ้าแคว้นเป็นโปรเตสแตนต์ประชาชนก็ต้องเปลี่ยนตามกฎนี้ยิ่งทำให้เยอรมนีแตกแยกหนักขึ้นไปอีกในระดับรากเหง้าจนกระทั่งในปีคศ1618ความตึงเครียดก็ระเบิดออกเมื่อกลุ่มขุนนางโปรเตสแตนต์ในกรุงปรากโยนผู้แทนของจักรพรรดิคาทอลิกออกจากหน้าต่างปราสาทเหตุการณ์นี้เป็นชนวนเหตุให้เกิดสงคราม30 ปีนี่ไม่ใช่แค่สงครามศาสนาแต่เป็นสงครามแย่งชิงอำนาจทางการเมืองที่ดึงเอาชาติมหาอำนาจทั่วยุโรปสวีเดนเดนมาร์กฝรั่งเศสสเปนเข้ามาทำสงครามกันโดยใช้ดินแดนเยอรมนีเป็นสมรภูมิผลกระทบของสงคราม30 ปีนั้นโหดร้ายเกินกว่าจะจินตนาการกองทหารรับจ้างกวาดล้างและเผาทำลายหมู่บ้านปล้นสะดมและข่มขืนทุพพิกภัยและโรคระบาดกวาดล้างผู้คนประชากรในรัฐเยอรมันล้มตายไปถึง1 ใน 3บางพื้นที่หายไปกว่าครึ่งบาดแผลจากสงครามครั้งนี้ฝังลึกลงในจิตวิญญาณของชาวเยอรมันทำให้พวกเขาโหยหาความสงบเรียบร้อยและรัฐบาลที่เข้มแข็งเพื่อปกป้องพวกเขาจากความวุ่นวายสงครามยุติลงด้วยสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียปีคศ1648จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นเพียงเปลือกเปล่ารัฐเยอรมันกว่า300รัฐได้รับอธิปไตยเกือบสมบูรณ์เยอรมนีแตกเป็นเสี่ยงและล้าหลังกว่าอังกฤษหรือฝรั่งเศสที่ก้าวไปสู่การเป็นรัฐชาติที่รวมศูนย์แล้วท่ามกลางซากปรักหักหางทางตอนเหนือของเยอรมนีมีแว่นแคว้นเล็กๆที่แห้งแล้งและยากจนชื่อว่าบรันเดนบวกภายใต้การนำของราชวงศ์โฮเฮนซอนเลินพวกเขาตระหนักว่าหากไม่มีพรมแดนธรรมชาติที่แข็งแกร่งคอยปกป้องไม่มีภูเขาสูงหรือทะเลล้อมรอบสิ่งเดียวที่จะรักษาชาติให้อยู่รอดได้คือกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดผู้นำราชวงศ์โฮเฮนซอนเลินรุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ทุ่มงบประมาณเกือบทั้งหมดของรัฐไปกับการสร้างกองทัพบรันเดนบวกได้ควบรวมดินแดนทางตะวันออกที่เรียกว่าปรัสเซียเข้าด้วยกันและสถาปนาตนเองเป็นอาณาจักรวอลแตร์เคยกล่าวถึงปรัสเซียไว้อย่างเฉียบคมว่าที่อื่นรัฐมีกองทัพแต่ที่ปรัสเซียกองทัพต่างหากที่มีรัฐปรัสเซียก้าวถึงสู่จุดสูงสุดในยุคของพระเจ้าฟรีดริชมหาราชหรือฟรีดริชมหาราชในช่วงกลางศตวรรษที่18พระองค์เป็นกษัตริย์นักรบที่ปราดเปรื่องนำทัพบุกยึดแคว้นไซลีเซียจากมหาอำนาจอย่างออสเตรียทำให้ปรัสเซียก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจใหม่ของยุโรปความสำเร็จของปรัสเซียไม่ได้มาจากกำลังคนแต่มาจากระเบียบวินัยที่เคร่งครัดความตรงต่อเวลาและประสิทธิภาพของระบบข้าราชการซึ่งจะกลายมาเป็นค่านิยมที่หล่อหลอมนิสัยของชาวเยอรมันในเวลาต่อมาณจุดนี้ดินแดนที่พูดภาษาเยอรมันถูกแบ่งขั้วอำนาจออกเป็น2 ฝ่ายอย่างชัดเจนคือออสเตรียสายราชวงศ์ฮับสบวกผู้ครองตำแหน่งจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่และอนุรักษ์นิยมกับรัสเซียมหาอำนาจใหม่ทางเหนือที่แข็งกร้าวและมีระเบียบวินัยการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นผู้นำเหนือดินแดนเยอรมนีได้เริ่มต้นแล้วในขณะที่ออสเตรียและปรัสเซียกำลังแช่งชิงความเป็นผู้นำเหนือรัฐเยอรมันที่กระจัดกระจายท้องฟ้าเหนือยุโรปก็ถูกปกคลุมด้วยพายุลูกใหม่จากปฏิวัติฝรั่งเศสและการก้าวขึ้นสู่อำนาจของยอดนายพลแห่งยุคนโปเลียนโบนาปาร์ตกองทัพอันเกรียงไกรของนโปเลียนบุกขยี้กองทัพปรัสเซียและออสเตรียจนราบคาบในปีคศ1806นโปเลียนได้บังคับให้จักรพรรดิฟรันซ์ที่2แห่งออสเตรียสละตำแหน่งจักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เหตุการณ์นี้คือการปิดฉากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุยืนยาวมาเกือบ1,000 ปีอย่างเป็นทางการนโปเลียนนำรัฐเยอรมันเล็กๆมารวมกันเป็นสมาพันธรัฐแห่งลุ่มแม่น้ำไรน์และตั้งตนเป็นผู้คุ้มครองแต่การกดขี่ขูดรีดเสบียงและการเกณฑ์ทหารชาวเยอรมันไปตายในสงครามของนโปเลียนโดยเฉพาะในรัสเซียกลับส่งผลลัพธ์ที่นโปเลียนเองก็คาดไม่ถึงนั่นคือการจุดประกายลัทธิชาตินิยมเยอรมันอย่างรุนแรงความเกลียดชังศัตรูต่างชาติผู้รุกรานได้หลอมรวมจิตวิญญาณของผู้คนที่พูดภาษาเยอรมันให้เป็นหนึ่งเดียวปัญญาชนและนักศึกษาเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงต้องยอมให้ฝรั่งเศสมากดขี่ทำไมชาวเยอรมันถึงไม่มีประเทศเป็นของตัวเองหลังนโปเลียนพ่ายแพ้และถูกเนรเทศรัฐเยอรมัน39รัฐได้รวมตัวกันหลวมๆในชื่อสมาพันธรัฐเยอรมันโดยมีออสเตรียเป็นประธานแต่ประชาชนไม่ได้ต้องการแค่สมาพันธ์หลวมๆพวกเขาต้องการประเทศเยอรมนีที่มีรัฐธรรมนูญและสิทธิเสรีภาพ
ในปีคศ 1848 คลื่นแห่งการปฏิวัติประชาธิปไตยได้กวาดล้างไปทั่วยุโรป ประชาชนชาวเยอรมันลุกขึ้นตามท้องถนนเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งรัฐสภาแห่งชาติ สภาแฟรงก์เฟิร์ตถูกตั้งขึ้นโดยตัวแทนปัญญาชน พวกเขาร่างรัฐธรรมนูญและมีมติเสนอมงกุฎแห่งจักรวรรดิเยอรมันให้กับพระเจ้าฟริดริกวิลเลียมที่ 4 แห่งปรัสเซียเพื่อทรงเป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่อนิจจากษัตริย์ปรัสเซียผู้หญิงถนนในสายเลือดกษัตริย์ทรงปฏิเสธข้อเสนอนี้อย่างเย็นชาพระองค์ตรัสว่ามงกุฎที่มาจากประชาชนนี้เปรียบเสมือนมงกุฎที่หยิบขึ้นมาจากรางน้ำที่แปดเปื้อนด้วยกลิ่นอายของการปฏิวัติเมื่อขาดการสนับสนุนจากกองทัพปรัสเซียการปฏิวัติของประชาชนจึงล้มเหลวและถูกทหารปราบปรามอย่างราบคาบความฝันที่จะรวมชาติเยอรมนีจากเบื้องล่างโดยประชาชนจึงพังทลายลงเมื่อการรวมชาติด้วยอุดมการณ์ประชาธิปไตยและหน้ากระดาษล้มเหลวประวัติศาสตร์จึงส่งมอบหน้าที่นี้ให้กับชายผู้มีวิสัยทัศน์เฉียบขาดเยือกเย็นและยึดถือความเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดนามของเขาคือออตโต วอน บิสมาร์กในปีคศ 1862 บิสมาร์กได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมุขมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีของปรัสเซียภายใต้กษัตริย์วิลเฮมที่ 1เขาประกาศสุนทรพจน์ที่สะเทือนเลื่อนลันไปทั้งยุโรปต่อหน้ารัฐสภาปรัสเซียว่าปัญหาใหญ่แห่งยุคสมัยจะไม่ถูกตัดสินด้วยสุนทรพจน์หรือมติของเสียงข้างมากนั้นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ในปีคศ 1848 แต่จะถูกตัดสินด้วยเลือดและเหล็กกล้าบิสมาร์กหมายความว่าการรวมเยอรมนีจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ด้วยการโต้วาทีแต่ด้วยการสร้างกองทัพรัสเซียให้เกรียงไกรที่สุดและทำสงครามเพื่อบังคับให้รัฐเยอรมันทั้งหมดต้องรวมเป็นหนึ่งวิศวกรรมทางการเมืองของบิสมาร์กถูกดำเนินไปอย่างเป็นระบบและไร้ความปราณีผ่านสงครามใหญ่3 ครั้งสงครามกับเดนมาร์กคศ 1864 บิสมาร์กดึงออสเตรียมาเป็นพันธมิตรเพื่อแย่งชิงแคว้นเชเลสวิกและฮอลสไตน์ที่มีคนพูดภาษาเยอรมันอาศัยอยู่จากเดนมาร์กชัยชนะครั้งนี้ทำให้ปรัสเซียได้ดินแดนเพิ่มแต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างเงื่อนไขเพื่อทะเลาะกับออสเตรียในเวลาต่อมาสงครามออสเตรียกับรัสเซียคศ 1866 เพียง2 ปีต่อมาบิสมาร์กหาเรื่องทำสงครามสายฟ้าแลบกับออสเตรียหรือสงคราม7 สัปดาห์กองทัพรัสเซียที่มีปืนไรเฟิลบรรจุท้ายแบบใหม่บดขยี้ออสเตรียจนหมดสภาพผลของสงครามนี้คือการเตะออสเตรียออกจากสมการการเมืองเยอรมนีอย่างถาวรรัสเซียผนวกรัฐทางเหนือทั้งหมดเข้าเป็นสมาพันธรัฐเยอรมันเหนือสงครามฝรั่งเศสกับรัสเซียคศ 1870 ถึง 1871 ตอนนี้เหลือเพียงรัฐเยอรมันตอนใต้เช่นบาวาเรียที่ยังลังเลที่จะเข้าร่วมกับรัสเซียบิสมาร์กใช้วิธีการที่แยบยลที่สุดคือการแก้ไขโทรเลขเพื่อยั่วยุให้จักรพรรดินโปเลียนที่ 3 แห่งฝรั่งเศสเป็นฝ่ายประกาศสงครามกับรัสเซียก่อนเมื่อฝรั่งเศสกลายเป็นผู้รุกรานรัฐเยอรมันตอนใต้ทั้งหมดจึงเกิดความรักชาติและรีบกระโดดเข้าร่วมกับกองทัพรัสเซียทันทีกองทัพเยอรมันที่รวมกันเป็นหนึ่งบุกทะลวงเข้าสู่ฝรั่งเศสล้อมกรุงปารีสและจับตัวจักรพรรดินโปเลียนที่ 3เป็นเฉลยได้สำเร็จเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดและทำให้โลกต้องตกตะลึงบิสมาร์กไม่เพียงแต่รบชนะแต่เขายังเลือกสถานที่ในการประกาศชัยชนะที่สร้างความอัปยศที่สุดให้กับฝรั่งเศสในวันที่ 18 มกราคม คศ 1871 ณ ห้องกระจกในพระราชวังแวร์ซายน์อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสบรรดาเจ้าผู้ครองแคว้นเยอรมันและนายพลในชุดทหารเต็มยศได้มารวมตัวกันเพื่อประกาศสถาปนาประเทศใหม่พระเจ้าวิลเฮมที่ 1 แห่งปรัสเซียได้รับการสวมมงกุฎเป็นไกเซอร์องค์แรกแห่งจักรวรรดิเยอรมันณ วินาทีนั้นรัฐเล็กๆที่แตกแยกกันมาหลายร้อยปีได้หลอมรวมกันเป็นมหาอำนาจรัฐชาติสมัยใหม่ที่มีประชากรมากที่สุดมีอุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าที่สุดและมีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดใจกลางทวีปยุโรปบิสมาร์กได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเหล็กชาติเยอรมนีได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการไม่ใช่จากมติของประชาชนแต่จากปลายกระบอกปืนและการทูตที่อันเฉียบคมการผงาดขึ้นของจักรวรรดิเยอรมันได้ทำลายสมดุลอำนาจเดิมของยุโรปจนหมดสิ้นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดระแวงและความขัดแย้งถูกหว่านลงในทวีปนี้ซึ่งจะเติบโตและลุกลามไปเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติในศตวรรษที่ 20
หลังจากบิสมาร์กสถาปนาจักรวรรดิเยอรมนีขึ้นในปีคศ 1871 เยอรมนีพุ่งทะยานขึ้นเป็นมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมและการทหารของยุโรปอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าบิสมาร์กผู้ชาญฉลาดและรู้จักการรักษาสมดุลอำนาจกลับถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยจักรพรรดิองค์ใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานและหุนหันพลันแล่นไกเซอร์วิลเฮมที่ 2 ไกเซอร์วิลเฮมที่ 2 ต้องการให้เยอรมนีมีที่ทางใต้แสงตะวัน นั่นคือการมีอาณานิคมโพ้นทะเลและการสร้างกองทัพเรือที่ยิ่งใหญ่เพื่อแข่งกับอังกฤษนโยบายต่างประเทศที่ก้าวร้าวนี้ทำให้มหาอำนาจอื่นๆหวาดระแวงนำไปสู่การแบ่งขั้วพันธมิตรในยุโรปและเมื่อเกิดเหตุลอบปลงพระชนมกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียฮังการีที่เมืองซาราเจโวในปีคศ 1914 กลไกของพันธมิตรทางทหารก็ดึงเยอรมนีเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามที่คาดว่าจะจบลงอย่างรวดเร็วกลับกลายเป็นฝันร้ายในร่องสนามเพาะที่กินเวลาถึง 4 ปี ชายหนุ่มชาวเยอรมันนับล้านเสียชีวิตในปีคศ 1918 แนวรบของเยอรมนีพังทลายประชาชนอดอยากและเกิดปฏิวัติไกเซอร์วิลเฮมที่ 2 ต้องสละราชสมบัติและลี้ภัยเยอรมนียอมจำนนและเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นประชาธิปไตยที่เรียกว่าสาธารณรัฐไวมาร์แต่ประชาธิปไตยแห่งนี้เกิดมาพร้อมกับคำสาปฝ่ายสัมพันธมิตรบีบบังคับให้เยอรมนีเซ็นสนธิสัญญาแวร์ซายส์ที่โหดร้ายทารุณเยอรมนีต้องสูญเสียดินแดนถูกลดขนาดกองทัพและที่สำคัญที่สุดคือต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาลความอัปยศนี้ทำให้กลุ่มทหารและฝ่ายขวาจัดสร้างวาทกรรมว่ากองทัพเยอรมันไม่ได้แพ้ในสนามรบแต่ถูกแทงข้างหลังโดยพวกนักการเมืองและชาวยิวที่ยอมแพ้สาธารณรัฐไวมาร์ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจขั้นรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เกิดสภาวะเงินเฟ้อขั้นรุนแรงในปีคศ 1923 เงินมาร์กเยอรมันไร้ค่าจนผู้คนต้องใช้รถเข็นขนฟ่อนธนบัตรไปซื้อขนมปังเพียงก้อนเดียวเด็กๆเอาปึกเงินมาต่อเล่นเป็นบล็อกไม้ความสิ้นหวังของประชาชนรุนแรงถึงขีดสุดและในความมืดมิดนั่นเองปีศาจก็เริ่มส่งเสียงกระซิบวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปีคศ 1929 เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำลายระบบประชาธิปไตยของเยอรมนีประชาชนที่อดอยากและโกรธแค้นหันไปพึ่งพาพรรคการเมืองหัวรุนแรงที่สัญญาจะฉีกสนธิสัญญาแวร์ซายส์ทิ้งและนำความยิ่งใหญ่กลับคืนมานั่นคือพรรคนาซีนำโดยอดอล์ฟฮิตเลอร์ในปีคศ 1933 ฮิตเลอร์ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผ่านระบบรัฐสภาแต่ในเวลาอันสั้นเขาได้ทำลายรัฐธรรมนูญกวาดล้างฝ่ายค้านและสถาปนาตนเองเป็นฟีเรอร์หรือผู้นำสูงสุดแห่งอาณาจักรที่ 3 ฮิตเลอร์ฟื้นฟูกองทัพสร้างถนนหนทางอัลโตบานและแก้ปัญหาการว่างงานซึ่งทำให้ชาวเยอรมันจำนวนมากหลงไหลและยอมตามืดบอดต่ออุดมการณ์ความเกลียดชังที่เขาสร้างขึ้นฮิตเลอร์นำเยอรมนีเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 ในปีคริสตศักราช 1939 กองทัพรถถังและเครื่องบินของนาซีบุกทะลวงไปทั่วยุโรปแต่ภายใต้ฉากหน้าของสงครามนาซีได้ก่อตั้งค่ายมรณะและกระทำการอันโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินั่นคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวชาวยิปซีผู้พิการและผู้เห็นต่างทางการเมืองกว่า 6 ล้านคนถูกสังหารอย่างเป็นระบบแต่สงครามไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะของนาซีในปีคริสตศักราช 1945 กองทัพสัมพันธมิตรบุกเข้าตีเยอรมนีจากทิศตะวันตกขณะที่กองทัพแดงของโซเวียตบุกตะลุยเข้ามากรุงเบอร์ลินจากทิศตะวันออกประเทศเยอรมนีถูกระเบิดทำลายจนราบเป็นหน้ากลองฮิตเลอร์กระทำอัตวินิชกรรมในบังเกอร์ใต้ดินนี่คือจุดที่ชาวเยอรมันเรียกว่า Stunde Null หรือชั่วโมงที่ศูนย์ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายลงพวกเขาต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ภายใต้ความพ่ายแพ้และความละอายใจต่อสายตาโลกหลังสงครามสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสและสหภาพโซเวียตได้แบ่งเยอรมนีออกเป็น 4 ส่วนเพื่อยึดครองแต่ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ระหว่างฝ่ายทุนนิยมและคอมมิวนิสต์นำไปสู่สงครามเย็นเยอรมนีจึงถูกผ่าครึ่งอย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช 1949 เยอรมนีตะวันตกเป็นระบอบประชาธิปไตยทุนนิยมภายใต้การสนับสนุนของชาติตะวันตกพวกเขาสร้างปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจฟื้นฟูประเทศจนกลับมามั่งคั่งอย่างรวดเร็วเยอรมนีตะวันออก
เป็นระบอบคอมมิวนิสต์ภายใต้อิทธิพลของโซเวียตมีระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนส่วนกลางและถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยตำรวจลับสตาซีที่คอยสอดแนมประชาชนที่ใจกลางประเทศกรุงเบอร์ลินก็ถูกผ่าครึ่งเช่นกันเมื่อชาวตะวันออกหลายล้านคนพยายามหลบหนีข้ามมายังฝั่งตะวันตกในปีคริสตศักราช 1961 รัฐบาลเยอรมนีตะวันออกจึงสร้างกำแพงเบอร์ลินขึ้นในชั่วข้ามคืนกำแพงคอนกรีตที่มีหอคอยสังเกตการณ์สุนัขยามและคำสั่งยิงทิ้งได้ตัดขาดครอบครัวพี่น้องและเพื่อนฝูงออกจากกันนานเกือบ30 ปีกำแพงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์อันน่าสยดสยองของการแบ่งแยกโลกในยุคสงครามเย็นคริสตศักราช 1980 สหภาพโซเวียตเริ่มอ่อนแรงลงการลุกฮือเรียกร้องประชาธิปไตยเริ่มปะทุขึ้นในยุโรปตะวันออกในปีคริสตศักราช 1989 ประชาชนชาวเยอรมนีตะวันออกนับแสนคนออกมาเดินขบวนประท้วงตามท้องถนนอย่างสันติพร้อมตะโกนสโลแกนว่า Wir sind das Volk หรือพวกเราคือประชาชนจนกระทั่งค่ำวันที่ 9 พฤศจิกายน คศ 1989 เกิดความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองโฆษกพรรคคอมมิวนิสต์เยอรมนีตะวันออกได้อ่านประกาศอนุญาตให้ประชาชนเดินทางข้ามพรมแดนได้เมื่อนักข่าวถามว่ากฎนี้มีผลเมื่อใดเขาตอบอย่างสับสนว่าเท่าที่ผมทราบทันทีไม่มีการล่าช้าข่าวนี้แพร่ออกไปชาวเบอร์ลินตะวันออกนับหมื่นแห่กันไปที่จุดตรวจชายแดนทหารยามที่สับสนและไม่กล้าใช้ความรุนแรงกับมวลชนมหาศาลจึงตัดสินใจเปิดเกตเวย์วินาทีนั้นชาวเบอร์ลินทั้งสองฝั่งโผเข้ากอดกันร้องไห้และใช้ค้อนทุบทำลายกำแพงที่ขังพวกเขามานาน 28 ปีภาพการพังทลายของกำแพงเบอร์ลินถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกมันคือจุดจบของสงครามเย็นหลังจากกำแพงล่มสลายนายกรัฐมนตรีเยอรมนีตะวันตกเฮลมุต โคลได้เจรจาทางการทูตอย่างหนักกับมหาอำนาจทั้ง 4เพื่อขอความเห็นชอบในการรวมประเทศในที่สุดวันที่ 3 ตุลาคม คศ 1990 เยอรมนีตะวันออกและตะวันตกก็หลอมรวมกันเป็นประเทศเดียวอีกครั้งกลายเป็นสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอย่างเป็นทางการการรวมชาติไม่ใช่เรื่องง่ายเยอรมนีตะวันตกต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานทางตะวันออกที่ล้าหลังและต้องใช้เวลาในการหลอมรวมทัศนคติของผู้คนที่ถูกแยกกันอยู่มาถึง 40 ปีแต่เยอรมนีก็ทำสำเร็จในวันนี้เยอรมนีไม่ใช่ดินแดนของชนเผ่าที่รบราฆ่าฟันกันในป่าทึบไม่ใช่อาณาจักรที่แตกแยกเป็นร้อยแว่นแคว้นและไม่ใช่รัฐเผด็จการผู้กระหายสงครามอีกต่อไปพวกเขาได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดและบาดแผลในอดีตอย่างลึกซึ้งชาวเยอรมันมีคำศัพท์ที่เรียกว่า Vergangenheitsbewältigung ซึ่งหมายถึงการเผชิญหน้าและชำระล้างอดีตที่เลวร้ายของตนเองอย่างซื่อตรงปัจจุบันเยอรมนีคือประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปเป็นเสาหลักของสหภาพยุโรปและเป็นแผ่นดินแห่งประชาธิปไตยที่ก้าวหน้าที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนี่คือการเดินทางอันยาวนานกว่า 2,000 ปีจากนักรบสวมหนังสัตว์ที่สู้รบกับทหารโรมันริมแม่น้ำไรน์ไปสู่อาณาจักรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แตกแยกการปฏิรูปที่อาบเลือดการก่อร่างสร้างตัวด้วยเหล็กและระเบียบวินัยการล่มสลายในพายุแห่งสงครามสู่การพังทลายของกำแพงและกลับมายืนหยัดในฐานะประเทศเยอรมนีที่เป็นหนึ่งเดียวอย่างสง่างามประวัติศาสตร์เยอรมนีสอนให้เรารู้ว่าชาติหนึ่งสามารถตกลงสู่จุดที่มืดมนที่สุดได้แต่ก็สามารถเผชิญหน้ากับความจริงแก้ไขความผิดพลาดและสร้างสถาปัตยกรรมแห่งสันติภาพขึ้นมาใหม่ได้เช่นกัน